สาบโมเรนทะเลสาบโมเรนหรือโมเรนเลคตั้งอยู่ในหุบเขา10 ยอดในอุทยานแห่งชาติบานทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องน้ำสีฟ้าสดที่เกิดจากน้ำแข็งละลายบริเวณรอบๆเป็นภูเขาหิมะสูงตะหง่านยอดจนกลายเป็นฉากหลังอันงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกช่วงพระอาทิตย์ขึ้นคือเวลาที่สวยที่สุดเพราะแสงอ่อนสะท้อนบนผิวน้ำกลายเป็นภาพที่ตึงใจนักท่องเที่ยว